ผลิตภัณฑ์ WD-40 สำหรับเซอร์วิสจักรยานที่คุณรักแบรนด์ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกาสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน City Bike สวัสดีคุณผู้ชมครับร้าน City Bike ครับวันนี้พามาชมชิ้นงานก้าม V Brake Light Pro Plus นะครับเป็นชิ้นงานอลูมิเนียม CNC นะครับกัด CNC อย่างดีเลยนะครับไม่ใช่งานหล่อนะเป็นงานเข้าเครื่อง CNC นะครับแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าน้ำหนักเบาหวิวเลยนะครับแล้วก็จุดหมุนเนี่ยเป็น bearing ด้วยนะครับชิ้นงานชุดก้าม V Brake Light Pro CNC มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับก็เป็นชุดชิ้นงานนะครับในส่วนของตัวก้ามชิ้นงานเนี่ยเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับกัดเครื่อง CNCอย่างดีนะครับตลับลูกปืนจุดหมุนเป็น bearing นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของข้องอนะครับเป็นข้องออ่อนแถมมาให้ด้วยในชุดนะครับแล้วก็เป็นน็อตตัวเมียนะครับสำหรับยึดนะครับ1ชุดเนี่ยนะมีหน้าหลังนะครับเท่ากับว่ามีอยู่2คู่นะ1ชุดมีหน้าหลังนะครับเท่ากับว่าลูกค้าซื้อไป1ชุดนะครับใส่ได้1คันนะครับต้องใช้หน้าหลังเนาะแล้วก็จุดเด่นนะครับความพิเศษเนี่ยนะนอกจากชิ้นงานจะดูหล่อนะครับทำสีอะโนไดซ์มาอย่างดีนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบาเพียง200 กรัมเท่านั้นนะครับในจุดของที่ส่วนมากลูกค้าเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับจุดเด่นก็คือเวลาจุดหมุนนะครับที่มันเป็น bearing เนี่ยนะครับมันจะทำให้รู้สึกว่าสัมผัสเวลาเบรกแล้วเนี่ยนุ่มนะครับนุ่มมือเบรกหนึบนะครับแตะเบรกนิดเดียวเนี่ยนะครับกล้ามเบรกทำงานเลยนะครับจุดหมุนนี้นะก็เป็นเรื่องดีของตัวจุดหมุนที่เป็น bearing นะครับอีกส่วนหนึ่งครับกล้ามตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถผ้าเบรกเนี่ยให้สไลด์ไปจับขอบล้อได้นะครับชุดล้อข้ามขนาดเช่น14นิ้วไปใส่ล้อ16นิ้วนะครับ16นิ้ว305ไปใส่ล้อ16นิ้ว349หรือ20นิ้ว406แล้วไปใส่ล้อ451นะครับก้าม V Brake Light Pro CNC ตัวนี้นะครับจะทำให้สไลด์ผ้าเบรกขึ้นไปจับขอบล้อได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับซื้อก้าม V Brake ของ Light Pro ตัวนี้จบเลยนะครับแล้วก็จับถึงแน่นอนครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าสนใจก็คือสีสันนะครับไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะแต่งรถเป็นสไตล์ไหนนะครับสีสันนะครับก็จะมีอยู่4สีด้วยกันนะครับเป็นสีดำนะครับสีดำอะโนไดซ์สีดำเขาจะตัดเล่นนะครับหมุดจะเป็นสีแดงนิดนึงนะครับแล้วก็สีแดงครับสีแดงเขาจะมีลูกเล่นหมุดเป็นตัวสีดำนะครับแล้วก็เป็นสีเงินล้วนนะครับแล้วก็เป็นสีทองล้วนครับในส่วนของสีทองล้วนเนี่ยนะครับจะมีเป็นบางล็อตนะครับหรือว่านานๆมาทีหรือใครที่อยากได้สีทองล้วนเป็นพิเศษนะครับก็สามารถสั่งพรีออเดอร์ได้เลยครับการติดตั้งนะครับติดตั้งแล้วเป็นแบบนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับหล่อไหมครับแอดมินก็ทำรูปมาให้ดูนะครับว่าติดตั้งแล้วเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับส่วนวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวลงลิงก์นะครับแอดมินมีทำลิงก์เกี่ยวกับการติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องงงว่าติดตั้งยังไงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการที่ติดตั้งที่ถูกต้องแล้วตามเทคนิคติดตั้งแล้วดีเบรกหนึบแน่นอนครับโอเคครับอยากสั่งซื้อกล้ามเบรกนะครับก็ราคา 1,690 บาทนะครับสั่งซื้อเข้ามาได้เลยที่ร้าน City Bike ครับสามารถมาติดตั้งที่หน้าร้านก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อไปติดตั้งเองก็ได้ก็ชมคลิปวิดีโอที่แอดมินทำไว้ให้เลยครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ